เห็นในเซเว่นแล้วมันน่าสนใจเนี่ยเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวเรือเอากับหัวก็เด็กก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกนี่เอาดูนะแฟบเป็นไงล่ะคนเข้าไปเราหวังแค่รสชาติว่ามันจะเหมือนหรือเปล่าลองดูชิมถามว่าเหมือนไหมมันก็ไม่เหมือนอะแต่อร่อยถามว่าอร่อยไหมอร่อยถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มมันก็35-36 บาทมันก็ไม่คุ้มเท่านี้นะลองชิมดู